ถิ่นหมายเลข1415รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีหนองคายเที่ยวกำหนดเวลา 6:26 นาทีมีตั๋วใช้โดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของและสัมภาระ